วัสดีครับวันนี้พบกับผมรายการลมกินโชว์นะครับวันนี้เรามีอะไรให้กินกันไปดูได้เลยนะครับเพื่อนๆกะเพราหมูกรอบรวมทะเลนะครับเพื่อนๆหมึกชิ้นใหญ่มากครับเพื่อนอร่อยไข่เยิ้มๆยิบกินไม่เสร็จครับอร่อยมากครับเพื่อนแป้งกุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับแล้วเราตัดตอนไปกินเสร็จเลยนะครับเพื่อนๆครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการลมกินโชว์และฝากติดตามไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับ